อีกสักครู่ก็จะเห็นรถไฟเดินทางข้ามแม่น้ำแควซึ่งมีสาวๆยืนหลบอยู่ข้างๆที่พักต้องรอเกียร์สะพานนิดนึงด้านข้างก็จะเห็นวัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมยืนเด่นเป็นสง่าที่เมื่อครั้งก่อนก็ได้มีกรณีว่าวัดนี้สร้างเจ้าแม่กวนอิมบดบังวิสัยทัศน์ที่สวยงามลงไปส่วนหนึ่งโอ้ยเอ้ยเห็นโดนด้วยอ่ะเห็นโดนโดนที่เขาไปถ่ายนี่เลยครับการท่องเที่ยวราคา8 บาทก็มีความสุขได้กับการนั่งรถไฟไปและกลับก็แขกร้านอาหารก็มีมากมายอยู่ขณะนี้ก็กำลังกลับเข้าสู่สถานีรถไฟฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ถึงตลาดแล้วรถไฟใกล้จะจอดผมจะต้องจบเพียงแค่นี้ครับ